สวัสดีครับเพื่อนๆที่สนใจจะประกอบเครื่อง CNC ด้วยตัวเองนะครับเมื่อเราทำการประกอบเครื่อง CNC เรียบร้อยแล้วนะครับโครงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับใส่มอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะใส่มอเตอร์เรียบร้อยแล้วประกอบนะครับประกอบแผงวงจรนะครับหรือกล่องคอนโทรลนะฮะกล่องคอนโทรลเดินสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับจากสเตปเปอร์มอเตอร์ก็เดินสายไฟไปที่บอร์ดไดเวอร์แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องทำอะไรนะฮะต้องทำอะไรนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องลงซอฟต์แวร์นะครับผมลงโปรแกรมควบคุมที่บอร์ดคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับนี่นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราไปสายOpen Source นะครับหรือใช้ของฟรีเนี่ยเราก็จะใช้บอร์ดควบคุมเป็นบอร์ด Arduino นะฮะ Arduino ซึ่งเราจะต้องทำการลงเฟิร์มแวร์นะครับ GRBL นะครับผม GRBL เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยที่ลงโปรแกรมควบคุมนะครับสามารถสั่งงานที่บอร์ดตัวนี้ได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวดูกันครับว่ามีขั้นตอนการลงซอฟต์แวร์ที่บอร์ด Arduino ยังไงบ้างนะครับเรามาทำการติดตั้งโปรแกรมกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้มาที่เว็บไซต์ Arduino นะฮะ arduino.cc นะครับผมเรามาในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับดาวน์โหลดนะฮะเลื่อนลงมาครับตรงนี้นะฮะถ้าเวอร์ชั่นของเพื่อนๆแตกต่างจากตัวนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับกดถ้าเป็น Windows ก็กดที่ Windows นะฮะ Windows Zip File ตัวนี้นะครับถ้าใครของใครเป็น Mac ก็กดที่ Mac OS X นะครับอันนี้ผมก็เป็นเวอร์ชัน Windows นะฮะWindows Installer นี่นะครับกดลงมากดที่ just download ได้เลยนะฮะ just download รอมันดาวน์โหลดจนเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการติดตั้งนะครับ Arduino นะฮะการติดตั้งก็ไม่ยากเย็นนะครับติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไปนะครับโอเคนะเพื่อนๆก็ติดตั้งไปนะครับติดตั้ง Arduino ให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับกดคลิกขวานะครับ Run as admin นะครับ admin administrator นะฮะปั๊บ complete code โอเคกดตกลงนะครับผมอันนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไรออกนะครับกด next ไป install ไปนะครับแล้วก็รอนะฮะรอทีนี้มันก็จะให้ install Arduino USB driver นะครับแล้วก็กด install ไปนะครับผมนะครับตัวนี้สำคัญนะฮะต้องกดนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยกดโค้ดนะครับต่อไปนะครับเราไปทำการดาวน์โหลดhex file นะฮะ hex file GRBL นะครับลิงก์ดาวน์โหลดผมเอาใส่ไว้ที่ข้างใต้ให้แล้วนะฮะใส่ไว้ให้แล้วนะครับเมื่อเข้ามาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเวอร์ชันตัวนี้เปลี่ยนไปก็ไม่ต้องตกใจนะฮะเพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดกว่านะครับเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างเอาเวอร์ชันบนสุดได้เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับนี่นะฮะจนเห็นที่มันเป็น hex file นะฮะ hex file ตัวนี้นะครับเราก็ดาวน์โหลดเลยนะครับดาวน์โหลดมาไว้เลยนี่นะครับโอเคอีกไฟล์หนึ่งนะครับอีกไฟล์หนึ่งผมทิ้งดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันชื่อว่าไฟล์ xloader นะฮะ xloader ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมานะครับ xloader นะครับเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะฮะแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับเข้ามาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ xloader นะครับทีนี้เพื่อความ
ชัวร์นะให้เรารีสตาร์ทเครื่องก่อนรอบหนึ่งนะครับผมนะครับอย่าเพิ่งเปิดโปรแกรมอะไรนะฮะทำการรีสตาร์ทวินโดว์ก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆทำการรีสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการเสียบสาย USB นะฮะเสียบสาย USB ที่เราเสียบกับตัวบอร์ดควบคุมนะครับนี่นะฮะบอร์ดควบคุมผมนะครับเสียบสาย USB มานะครับเข้าที่ด้านหลังเครื่องเลยฮะด้านหลังเครื่องโอเคนะครับเมื่อทุกอย่างครบเรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมนะฮะทุกอย่างครบเรียบร้อยนะครับให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ของ Explorer นะครับผมโปรแกรม Explorer ที่เราโหลดมาแล้วก็ทำการแตกไฟล์แล้วนะฮะเปิดโปรแกรม Explorer ขึ้นมาครับทีนี้ให้เพื่อนๆมาตรงช่อง hex ไฟล์ตัวนี้นะครับกดตรงนี้นะครับกดสี่เหลี่ยมที่มี3จุดนะฮะแล้วก็มาเลือกนะครับมาเลือก hex ไฟล์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดลงมาไว้นะครับเดี๋ยวของผมโหลด grbl_v1.1hex.hex นี่นะครับผมก็กด open นะฮะกด open นะครับส่วน device ตรงนี้นะครับ device ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆใช้บอร์ด Arduino Uno นะฮะก็เลือกตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็นบอร์ด Mega 2560ก็เลือกตัวนี้นะฮะอันนี้เลือกตามบอร์ดของเราเลยนะครับแต่ผมใช้เป็นบอร์ด Uno นะฮะนี่นะครับคอมนะครับคอม1คอม3ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะฮะว่ามันเป็นคอมอะไรนะครับให้ไปเปิด Device Manager นะครับโดยมาที่ Setting นะฮะ Setting Device Manager นะครับพิมพ์นี้เลยก็ได้นะ Device Manager ผมยังไม่ค่อยคุ้นกับ Windows 10 เท่าไหร่นะครับต้องขออภัยนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วก็มาตรงนี้นะครับตรงพอร์ตนะครับพอร์ตคอมนี่นะครับมันจะเห็นว่า Arduino Uno นะครับใช้พอร์ตคอม3นะครับผมนะครับโอเคเรารู้แล้วครับว่าเป็นพอร์ตคอม3นะครับของเพื่อนๆอาจจะเป็นคอมอื่นก็แล้วแต่เครื่องนะครับอันนี้เราเป็นการเช็คว่า Arduino บอร์ดเราเนี่ยต่อพอร์ตคอมอะไรนะครับเลือกคอม3ไปนะฮะส่วนบอร์ดเรทตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่เป็น115 200ก็เปลี่ยนตัวเลขให้เป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับใช้ตัวเลขอื่นไม่ได้นะฮะเสร็จแล้วก็กดอัปโหลดไปครับกดไปเลยนะฮะมันจะขึ้นอัปโหลดดิ้งนะครับขั้นตอนนี้เราก็รอนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนของการนะครับเขียนเฟิร์มแวร์ GRBL ลงบอร์ด Arduino เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดปิดไปนะฮะกดปิดไปนะครับทีนี้ทำการเช็คสักนิดนึงนะครับให้เราเปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเช็คเฟิร์มแวร์ว่ามันลงเรียบร้อยไหมนะครับมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะฮะโอเคเปิดขึ้นมาแล้วนะฮะให้มาที่เมนู Tool นะครับเมนู Tool เลือกบอร์ดเป็น Arduino นะครับหรือว่านี่นะครับ Genuino อะไร Uno ตัวนี้นะครับแล้วก็พอร์ตนะครับพอร์ตคอม3นะครับตัวนี้นะครับคอม3นี่นะครับโอเคนะครับแล้วก็ให้คลิกตรงนี้ฮะ Serial Monitor นะครับถ้าลงได้เรียบร้อยไม่มีปัญหานะฮะเพื่อนๆจะต้องเห็นว่าเป็น GRBL ตัวนี้นะฮะ 1.1Hz นะครับตัวนี้จะเป็นแล้วแต่เวอร์ชันของที่เพื่อนๆลงนะครับผมนะฮะนี่นะครับแล้วก็ให้ลองพิมพ์ดับเบิลดอลลาร์ไซน์ตรงนี้นะฮะแล้วก็ call enter นะครับนี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นการตั้งค่าของมันนะฮะถ้าเกิดของเพื่อนๆขึ้นโอเคนะครับโอเคอย่างนี้แสดงว่าเรียบร้อยนะครับผมนะครับการลงเฟิร์มแวร์ GRBL ให้กับบอร์ด Arduino ของเราที่เป็นบอร์ดควบคุม CNC ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรครับ